ดีครับแหมร้องเพลงเพลินไปหน่อยนะครับกับผลงานเพลงสยามเมืองยิ้มคุณผู้ชมฮะพอพูดถึงคำว่ายิ้มนะครับหลายคนก็คงจะนึกถึงการยิ้มของเมืองไทยเพราะว่าไม่มียิ้มแบบไหนนะครับที่จะยิ้มสวยเหมือนกับคนไทยนี่ทำแบบนี้นะครับพูดแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมพูดไปเองหรือว่าคิดไปเองหรือว่ามโนไปเองนะครับเพราะว่าการยิ้มแบบนี้นะครับได้รับการยืนยันจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแล้วด้วยขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยไทยของเราดูเหมือนเทมี Smile on Thailand Smiles in Thailand are unlike other any other country in Asia The advertising for Thailand that says this is the country of smiles is absolutely true.เห็นไหมครับชาวต่างชาติหลายคนหลงรักเสน่ห์ความเป็นไทยโดยเฉพาะรอยยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ชาติใดๆก็ไม่เหมือนแต่น่าเสียดายที่คนไทยทุกวันนี้ยิ้มให้กันน้อยลงผมว่าคนไทยก็อาจจะเครียดเรื่องการทำหากินอย่างแม่ค้าเนี่ยตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วจะทำอะไรกินไม่เครียดเหรอสยามเมืองยิ้มคำนี้ยังมีอยู่ในทุกวันนี้หรือเปล่าน่าจะมีอยู่เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยก็มีแต่ว่าน่าจะมีในชนหมู่น้อยแต่ก็ยังมีกับคนที่ยังทำอยู่เราก็ควรแบบฝึกให้คนเนี่ยว่าการยิ้มเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยเราควรที่จะให้คนไทยหันมายิ้มเพื่อที่หลายๆอย่างจะดีขึ้นแม้ว่าจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนไทยยิ้มให้กันน้อยลงแต่ลองยิ้มเถอะครับเพราะการยิ้มไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่มีความหมายสำหรับผู้ที่มองเห็นและนี่แหละครับก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงตามหาวินัยวันนี้ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้คนไทยกลับมาแบ่งปันรอยยิ้มกันอีกสักครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้กับคนรอบข้างหรือว่ายิ้มให้กับคนทั้งโลกเราจะได้เป็นสยามเมืองยิ้มหรือว่า Smile of Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับ